สาธุสาธุพุทโธบูชามิธัมโมบูชามิสังโฆบูชามิพุทโธธัมโมสังโฆบูชามิพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอภิธิขังมาราบุพังอาจาริยานังปาริสุทธังอหังบูชามิกิเนทัตวาคัปปโกติโยอาคิลุโกมหาปัญโยทารินโตปุตกะทยัมนิพพานังปรมังสุญญังพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิสาธุสาธุข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาคุณพระพุทธข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาคุณพระธรรมข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาคุณพระศรีอริยเมตไตรโยข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาคุณพระสงฆ์ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาคุณบิดามารดาข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาคุณครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์จงมาเป็นที่ตั้งที่เพิ่มแห่งคุณค่าทั้งหลายได้ครบผ้าทุนสาธุสาธุสาธุอุกาสะพระพุทธเจ้าคุณน้อมรัตนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระศรีอริยเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ที่ได้กล่าวนามมาแล้วมีนั่นขอจงเสด็จเถิดมาเป็นพระกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาลขอจงมาดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ชนะศัตรูมุ่งมั่นตั้งแต่ทิศทิศควรมีฤทธิ์เดชาอนุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาลข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้ทำการสิ่งใดก็สำเร็จดังประมาณทุกประการในการทุนนี้ดูสปันนังตนอีกประการหนึ่งข้าพเจ้าขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพร้อมกับนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศนางเจเนหาภูมิฤทธิ์อยู่ทิศบูรพานางลูกกาภูมิคุณอยู่ทิศอาคเนนนางแม่กรณีภูลิงเห็นอยู่ทิศจับหินนางแม่กงกาจุสินสมุทรอยู่ทิศหนรดินนางเวทภูมิราศีอยู่ทิศปัจจิมประเทศนางมุนตาภูริเกศอยู่ทิศพายัพนางโภควดีประจำจักรอยู่ทิศอุดรนางนิโกมาอยู่ที่อีสานนางดังแปดสถานนี้จงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญหรือข้าพเจ้าทั้งหลายแล้วจงพร้อมพากันไปประกาศป่าโรคทั้งที่ปกห้องทั้งฝ่าสุราไรตลอดไปจนถึงโสรุตภูมินอันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าโค้งเชิญเจ้าองค์อมรินทร์เจ้าเวสสุวรรณพระพุทธนุกรรมพระมาตุลีมารันทั้งที่ทุกิจังเวทอันเลืองฤทธิ์จนลดมหาสัพพุทธมีมาโดยเวทประจำเวียนจารกิจยมยาบรรดาสวรรค์ของขึ้นมาสมุทรสนิบาตประชุมไม่ป้องกันอันหนึ่งวงสาวคณะญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ร่วมหายไปจากไปแล้วชาตินานก็ดีที่เกิดก็แล้วก็ดีที่ยังไม่เกิดก็ดีและวงสาวคณะญาติในบวรพระพุทธศาสนาที่ยังไม่ทราบข่าวสารบุพศาสตร์ข้าขอเชิญข้าเทวราชภูริเกศจงนำเอาเหตุนี้ไปบอกให้รีบมาโดยพระรันจะได้มาโมทนาส่วนบุญในความกันอันหนึ่งกราบพระพุทธเจ้าของเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายจงนำราชและจีนจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญในข้าพเจ้าทั้งหลายในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพียงกันทุกท่านในทุกทิศนั้นเชิญสาธุสาธุสาธุสมังครามสัพพะเรียนตัวทากจันตุเทวตากตาสัพเพกัมเมจารุเตกิริสิปารัตเตจันตาริเกวิมาเนมทิเปรเตจักขัมเมจารุวันโนคเดเกหาวัตถุมิเตเตนภูมาจยตุเทวาสารสารวิสัมเมยกะกันตปนากันจิตันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนังสาตุเมสุนันตุธรรมจาวันนกโรอายัมปัตันตาธรรมจาวันนกโรยัมปัตันตาธรรมจาวันนกโรอายัมปัตันตาสาธุสาธุคุณพระพุทโธคุณพระธรรมโมคุณพระศรีอริยเมตไตรโยคุณพระสังโฆคุณพระพุทธังคุณพระธรรมังคุณพระสังฆังคุณพระมหากษัตริย์เจ้าคุณแก้วสามประการคุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์และเทพเจ้าเราเทพพยดาอินพรหมยมยักษ์อารักษ์เทพาพระแม่ธรณีอิสุนคุณน้ำคุณราชตุรุกบาลจังสีคุณพระเจ้าทั้งห้าพระองค์และเทวดาท่านทั้งหลายที่อยู่ในภูมิพื้นจักรวาลก็ดีอยู่ในพรหมโลกก็ดีอยู่ในเขาสุเวรูราชดีในป่ามะปานก็ดีอยู่ในแม่น้ำลำธารก็ดีอยู่ในห้องห้วยภูเขาก็ดีอยู่ในป่าดงพงไฟก็ดีอยู่ในภูผาป่าไม้ก็ดีในภูมิสถานเขตของวงกุฏนิก็ดีข้าพเจ้าขอนิมนต์อาราธนามาเป็นสักขีพยานมาอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลด้วยกันทุกตนทุกองค์ก็กระเทินสาธุสาธุอุปาจาอุปาจาพระนะโมพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังอุอาราธนาพระธรรมแก้วจะดวงประเสริฐเกิดทรงแก้มโสดญาณในมโนทวารหรืออยู่ใต้ทวารจงมาจังเมโลมอามายุกำใจอามายุกำขวานอามายุกำมอมอามายุจงควันอามายุตุงูอามายุตุวันอามายุตุงยามก็กระเถินวิปานาปัจจโยโหตุโตจาตุพุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมข้าพเจ้าขอน้อมอารัตนาภูเข้าของข้าพเจ้าทุกตนทุกองค์ขอนิมนต์มาทรงฤทธิ์มาประสิทธิ์ประสาทพรเทพราเจ้าทั้งหลายอยู่ในทิศทั้งที่ก็ดีในทิศทั้งแปดก็ดีขอจงมาแวดล้อมเป็นบริวารมาเป็นประธานจังหวัดพระเพิกเลิกถอนสิ่งเลวร้ายนักสถานที่นี้ที่เกิดแล้วก็ดีที่ยังไม่เกิดก็ดีที่จะมาก็ดีที่ยังไม่มาก็ดีขอพระเพิกเลิกถอนด้วยพุทธคุณนังธรรมคุณนังสังฆคุณนังพุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถพุทธรัตนะจยังธัมมารัตนะจยังสังฆรัตนะจยังสังวิตาปุกายะปะปามัจจุปะอิมัจจังมังคูนะอูนะมาปะภาววะโสโสนะโมพุทธายาอิติปิโสภะคะวานะมะปะทานะมะอาหุนอุอามาสังวิตาปะปุกายะปะอิมัจจมิงกาเยปะทวีนะอินะมังภะคะวะวะโสโสนะโมพุทธายาสาธุสาธุคุณพ่อรวยก็ดีคุณพ่อลิงดำก็ดีคุณพ่อพระดำผู้จอมทำมีฤทธิ์ก็ดีคุณพ่อเลี้ยงกรรมก็ดีคุณพ่อผมรวยก็ดีคุณพ่อเลี้ยงแก้วก็ดีคุณพ่ออาจารย์น้อยก็ดีคุณพ่อโพก็ดีคุณพ่อสนก็ดีคุณพ่อทีก็ดีคุณพ่อจันก็ดีคุณพ่อลิงก็ดีคุณพ่อคุณก็ดีคุณพ่อพิบูลก็ดีคุณพ่อโชติก็ดีคุณพ่อมั่นก็ดีคุณพ่อชีทัศน์ก็ดีคุณพ่อคำในก็ดีคุณพ่อคำสิงก็ดีคุณพ่อเสาก็ดีคุณพ่อสนก็ดีคุณพ่อคำกระดิ่งก็ดีคุณพ่อโตก็ดีคุณพ่อทวดก็ดีคุณพ่อโง่นก็ดีคุณพ่อชอบก็ดีคุณพ่อรักก็ดีคุณพ่อฟังก็ดีคุณพ่อโลกทิพย์อุดรก็ดีคุณพ่อสำเร็จบุญผู้มีบุญเลิศก็ดีคุณพ่อพระศรีปันคุณพ่อพระศรีกำปนคุณพ่อพระศรีสนคุณพ่อพระศรีผมมาคุณพ่อพระศรีเสียงหอมคุณพ่อพระศรีจะไปคุณพ่อพระศรีอะไรคุณพ่อพระศรีนรอดคุณพ่อพระศรีเจ้าหัวคุณพ่อพระศรีพระเจ้าพระเจ้าคุณพ่อพระศรีก้าวสู่จักรวาลคุณพ่อพระศรีใจโกรธจักรวาลคุณพ่อพระศรีเมืองโลกธาตุที่อยู่ในเกบกจำปาสิงหาแผ่นดินคุณพ่อพระอินทร์คุณพ่อพระพรหมคุณพ่อพระยมมาราชก็ดีคุณพ่อพระอานนท์ก็ดีคุณพ่อพระโมคคัลลาก็ดีคุณพ่อพระสารีบุตรก็ดีคุณพ่อพระศรีวลีผู้มีบุญเลิศดีคุณพ่อพระปฏิพระเจ้าก็ดีสาธุสาธุพร้อมจำฤาษีเถ่าภูเกศรามมาไม่ไหวมาไม่ทันจงใจปฏิหาริยนโยนต้องจำให้จำกับเวลาที่ข้าพเจ้าพระบวกหลวงเทพใจเทพาทั้งหลายพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการนายมียาบาลเจ้ากันทีทุกคนทุกองค์ที่ว่าผู้ได้ทั้งหลายจงเสด็จมาเป็นบริวารแก่ข้าพเจ้านักเทราวันนี้ข้าพเจ้าจะสำหรับพระเพิกเลิกถอนออกจากภูมิสถานที่นี้ไปอยู่ทั้งจิตตะวันออกจากภวานหาประมาณไม่ได้เสียใจเสียฟ้าทั้งหลายไปอยู่ทั้งจิตตะวันตกยกกันไปกันล้านจะได้กลับบ้านกับเรือนกับชานไปอยู่ทั้งจิตใจนี้ไปแก่โยชน์โทษอย่ามาการมันอย่ามาโกงจึงมันมองอย่าได้เกิดได้มีตั้งแต่มื้อนี้ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เวลานี้ตั้ง
เป็นอย่างนี้ขอให้ไปอยู่ทางทิศเหนือเมื่อเขากิริวงกุฏบำเพ็ญพุทธเจ้ากรรมภวัยเสไตเสพานพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังสารนังสามิอิทิปารมีตาอิสมะเทนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิธัมมังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิสังฆังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิสาธุสาธุข้าพเจ้าขอน้อมถวายชีวิตทั้งหลายนี้ให้แก่คุณพระพุทธกายเยนะวาจานะวเจตัสสะวันพุทเทกุกัมมังปัปปะตังมะยายังกรรมอันใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาแล้วด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีขอให้พระพุทธเจ้าจงมารับอานิเสียซึ่งตนอันเป็นไปที่ล่วงนั้นการันตะเรสังวาริกุงวะพุทเททุติยมปีพุทธังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิทุติยมปีธัมมังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิทุติยมปีสังฆังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิสาธุสาธุข้าพเจ้าขอน้อมถวายชีวิตทั้งหลายนี้ให้แก่คุณพระธรรมปาเยนะวจานะวเจตัสสะวันธัมเมกุกัมมังปัปปะตังมะยายังกรรมอันใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาแล้วด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีขอให้พระธรรมังเจ้าจงมารับอานิเสียซึ่งตนอันเป็นไปที่ล่วงนั้นการันตะเรสังวาริตุงวะธัมเมตัตติยมปีพุทธังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิตัตติยมปีธัมมังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิตัตติยมปีสังฆังอายุวัฏนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังกัจจามิสาธุสาธุข้าพเจ้าขอน้อมถวายชีวิตทั้งหลายนี้ ให้แก่คุณพระสงฆ์ปาเยนะวจานะวเจตัสสะวันสังเขกุกัมมังปัปปะตังมะยายังกรรมอันใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาแล้วด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีขอให้พระสังฆเจ้าจงมารับอานิเสียซึ่งตนอันเป็นไปที่ล่วงนั้นการันตะเรสังวาริตุงวะสังเกมอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิโตอนุตตรวปุริสธรรมัสสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอปาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนาติโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยัตติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลังเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุโนยนปาหุโนยนทั้งที่โดยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเหตังโลกันสติ
บุรพารัจมิงพระพุทธคุณนังบุรพารัจมิงพระธรรมเมตังรัพารัจมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางแรมก็วันเดือนปีพอดีเข้ามาขอไล่ออกไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไฟจะเหยียดจันไรวิวันใจเยสัพพะตานังสัพพะราปังพระวันตุเมมรับกันตัวสุรับกันตุอาคันเดรัจมิงพระพุทธคุณนังอาคันเดรัจมิงพระธรรมเมตังเนรัจมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางแรมก็วันเดือนปีก็ที่เข้ามาขอไล่ออกไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปจะเหยียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังพระวันตุเมมรับขันตัวสุรับขันตุทักษิณรัชมิงพระพุทธคุณนำทักษิณรัชมิงพระธรรมเมตังษิณรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางแรมก็วันเดือนปีพอดีเข้ามาขอไล่ออกไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปจะเหยียดจันไรวิวันใจเย็นสัพพะทานังสัพพะราภังพระวันตุเมมรับขันตัวสุรับขันตุโหรดีรัชมิงพระพุทธคุณนังโหรดีรัชมิงพระธรรมเมตังโหรดีรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันก็กลางคืนสัพพก็กลางคืนสัพพก็กลางแรมก็วันเดือนปีก็ที่เข้ามาก็ไล่ออกไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปจะเหยียดจันไรวิวันใจเย็นสัพพะทานังสัพพะราภังพระวันตุเมมรับขันตัวสุรับขันตุปัจฉิมรัชมิงพระพุทธคุณนังปัจฉิมรัชมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวัตใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางแรมก็วันเดือนปีก็ที่เข้ามาขอไล่ออกไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปจะเหยียดจันไรวิวันใจเย็นสัพพะทานังสัพพะราภังพระวันตุเมมรับขันตัวสุรับขันตุปายัพรัชมิงพระพุทธคุณนังปายัพรัชมิงพระธรรมเมตังยัพรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันก็กลางคืนสัพพก็กลางคืนสัพพก็กลางแรมก็วันเดือนปีก็ที่เข้ามาก็ไล่ออกไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปจะเหยียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังพระวันตุเมมรับขันตัวสุรับขันตุอุดรรัชมิงพระพุทธคุณนังอุดรรัชมิงพระธรรมเมตังดรรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวัน
โคกลางคืนสัพพโคกลางคืนสัพพโคกลางแรมก็วันเดือนปีก็ดีเข้าว่าก็ไล่ออกไปให้ทุกข์ให้โศกให้โลกให้ไปจะเนียดจันไรวิวันใจเย็นจับพระทานังจับพระราพังพระวันตุเมนรับกันตัวสุรับกันตุอากาศรัศมิงพระพุทธคุณนังอากาศรัศมิงพระธรรมเมตังอากาศรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพโกรธตัวนอกสัพพโกรธตัวในโคกลางวันสัพพโกกลางคืนสัพพโกกลางคืนสัพพโกกลางแรมก็วันเดือนปีพอดีเข้ามาก็ไล่ออกไปให้ทุกข์ให้โศกให้โลกให้ไปจะเนียดจันไรวิวันใจเย็นจากพระทานังจากพระราพังพระวันตุเมนรับขันตัวสุรับขันตุปัทวีรัชมิงพระพุทธคุณนังปัทวีรัชมิงพระธรรมเมตังเวรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพโคหายไปอวิวันใจเย็นสัพพทานังสัพพราพังพระวันตุเมนรับกันตัวสุรับกันตุเตโชรัชมิงพระพุทธคุณนังเตโชรัชมิงพระธรรมเมตังโชรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพโคหายไปอวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราพังพระวันตุเมนรับกันตัวสุรับกันตุอาโปรัชมิงพระพุทธคุณนังอาโปรัชมิงพระธรรมเมตังโปรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิใจเย็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพโคหายไปอวิวันใจเย็นสัพพทานังพระราพังพระวันตุเมนรับกันตัวสุรับกันตุวาโยรัชมิงพระพุทธคุณนังวาโยรัชมิงพระธรรมเมตังโยรัชมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังอวิใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพโคหายไปอวิวันใจเยสัพพทานังพระราพังพระวันตุเมนรับกันตัวสุรับกันตุอิมัจจมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศก็จิตที่จงมาเป็นคำเพลงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วอนันตารัตเสมานาเกเตจะมันตานสัจโยจะนาสตาสหัสสานิพุทธสารปริเขเตรับกันตัวสุรับกันตุอิมัจจมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิทินจงมาเป็นคำเพลงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วอนันตารัตเสมานาเกเตจะมันตานสัจโยจะนาสตาสหัสสานิธรรมสารปริเขเตรับกันตัวสุรับกันตุอิมัจจมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิทินจงมาเป็นความเพลงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วอนันตารัตเสมานาเกเตจะมันตานสัจโยจะนาสตาสหัสสานิปัจเจกพุทธสารปริเขเตรับกันตัวสุรับกันตุอิมัจจมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิทินจงมาเป็นคำเพลงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วอนันตารัตเสมานาเกเตจะมันตานสัจโยจะนาสตาสหัสสานิสังฆสารปริเขเตรับกันตัวสุรับกันตัว เมตัญจาสัพพโลกัจจมิงมาดาสัมภาวะเยอปาริมานังอุตังอโตจาติริยัญจาอสัมปตังอาเวรังอสัมปตังทิสัญจรังนิสินโนวาจยาโนวายาวัตตสาวิปตามินโทเอตังสัตติงอติตยะพรหมาเมตังวิหารังอิตังมาหุติกินจาอนุปากัมมัน
จิรังวาสัสเดนะสัมปันโนกัมเมสุวินยักษิทังนาหิจตุกปะเสยังปุณริติตินักขัตตายักขโพธนังปะปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนังอันตวาเจจังอุปัตตเวนักขัตตายักขโพธนังปะปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนังอันตวาเจจังอุปัตตเวนักขัตตายักขโพธนังปะปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนังอันตวาเจจังอุปัตตเวยันตุนิมิตังอวมังกรัญจโยจมานะโกจโกนะสาสะโตปะปะกะวะสุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะเวนะจะเมนตุยันตุนิมิตังอวมังกรัญจโยจมานะโกจโกนะสาสะโตปะปะกะโหสุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะเวนะจะเมนตุยันตุนิมิตังอวมังกรัญจโยจามานะโกจโกนะจาจโตปะปะกะโหตุสุปินังอกันตังสัมปานุภาเวนะเวนะจะมิตุทุกขปัตตาจะนิทุกขังปยาปัตตาจะนิปยาสุขปัตตาจะนิทุกขาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตังวัตตาจะอัมเนหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพสัมปติทิฏฐิยาตานังสัตตันตุสัตตยาธิรังรักขันตุสัพพตาภาวนาพิรตาหุตุขจันตุเทวตาปัตตาสเปพุทธาปรัปปัตตาปเจกานันจะยัมพลังอรันจาดันจะติเสนารักขังปันตามิสัพพโสชยันตุโพธิยามูเลมสัพพยาดังนาทิวัตโดเอวังตวังวิสโยโหหิสยาตุสยามังคะเลอปัลลังจิตาบัลลังเถจิเสปัตตวิบุคเลอภิเสเกสัพพะพุทธนังอังคัมปโตปโมทันติสุนักขตังสุมังคลังสุบัปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมหุโตจตุยิสังพุมมาจาริงสุปัสสัพพินังกายกัมมังวัจจากัมมังปัสสัพพินังปัสสัพพินังมโนกัมมังปณิทิเตปัสสัพพินาปัสสัพพินังนิกัตตวานารพันตเตปัสสัพพิเนเตอัตตารัตตาสุขิตาวิรุณลหันพุทธศาสนาอโลกาสุขิตาโหหิสหสเปหิยากิติสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสตังพุทธมังวรังหิตังเทวามนุษย์นังพุทธติเตนะโสตินังนัสันตุปัตตวาสเปทุขาอุปาสเมนทุเตสัปัตตวาธรรมรัตนังโอสตังอุตมังวรังปาริราหูปัจจมานังธรรมะเตเตนะโสตินังนัสันตุปัตตวาสเปปยาอุปาสเมนทุเตสัปัตตวาสังขารตนังโอสตังอุตมังวรังอาหุนเดยังปะหุนเดยังสังขารเตเตนะโสตินังนัสันตุปัตตวาสเปโลกาอุปาสเมนทุเตสุโขพุทธานังอุปโตสุขาจะธรรมเทศนาสุขาสังกัสสะสามัคคีสัมมกนังตะโพสุโขเทวะตัปปติอธิโตระกิงัมปาทิจันติมาชนันโตกัตติโนตัปปติสนิตัปปติพรหมิโนอากาศตาจะภูมิละหุมะกิงพุทโธตัปปติเตสัจจานิโนโอตัปปสัมปันนาสุขาธรรมะธรรมันอิตาจัตุสัพพุริเชโลกิเทวะธรรมะทิอุจจาริสันติปะกังวันชนะปะตาปิตาปัญชนะชนิกันทังจติกัมมังสุวรรณภูมิงกันตวานะโสอนุตตรังมหิติกันเตสเจนิกมิตวาภูมาจรังอจินจยุงเอติสัพเพยัปปะปารายันตุเอเตนะสัญจาวัตเตนาหุนตุโดเสมังคลังมกาจตาจะภูมิตาเทวันนกามหิติกันปุญญโนนโมจัตุสีรังรักขันตุสามิโนอากาศตาจะภูมิตาเทวันนกามหิติกันปุญญโนนโมจัตุสีรังรักขันตุโนจัตตาอากาศตาจะภูมิตาเทวันนกามหิติกันปุญญโนนโมจัตุสีรังรักขันตุโสติมกัจจันตุเทวตากตานะโมเมพุทธเตเตตัตตะรัตนัตยะธมิกเตสัพพะทิติปัสสิเทวานังริยมรังเม
จุรากิติภูมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสัมพุทธาปุถุงสังฆานจะสารามปัจจยปฏิทิปวันตุโนจยจยโตละนิโตละนิมอุตตะคีนาทีจยจยปะคนละตุนละนิสัยนิไรเสกินสุเมนโนรัตกัตถพลโนราทีจยจยคัมภีรโสภีนาเพนธนาเพนอิสาจะพุทธโกรีจยจยตุนิมิตโลกีจยจยสิทธิสุทานตานามุขตาจยจยวัลุญมุขญาหัตถานจยจยจัปปาทินันพระปุรปันโทจยจยกัตถพลละตุรุงสุโขละกุสมทิหาเปียกติปานจยจยวัลุญมุขญาหัตถานจยจยจิตเสนนารีปุญญสุติโนละดีจยจยสุขชีวินจยจยโตละนีเจริญสัทธาสุจยจยโตละนีสนินสัทธานจยจยมังโกราลัญญาปวัคคีจยจยวรุณยักเปรักปัจเจตุลภูเสเดชันจยจยภูเมนจักคุณนามจยจยราชาธิราชาใจจยจยปัตตังยิสัพพังจยอรหันตาปฏิกาพุทธสวังจยจยมเหสุโลมอโลหะลินเทวันจยจยพรหมาสุนาโกจยจยนาโคนาวิรุลหะโกนาวิรุปะโกจันติมานาวิอินโตจเวนะตโยมจักขุเวโรวารุโนติจาอภิวันโยจาปัจจุลโหกุมโลอัตตรัตมหาเทวันสินติจวะปัจจตโยอิติโนจวะกาสภาจยรัมโมภวันตุโนจะตัมโมจะตัมโคจะตนาปาโรจะสยกังอิเตนะสยติเทนนะสยโสติภวันตุโนอิเตนะพุทธติเทนนะหุนตุโนจยมังคลังจโยติพุทธสัจจิมัตโตยังมะระสัจปากิมัตโตปรามจโยองโฆจโยมโฆติมันเดชปโมจิตวันตายะตถาพรหมคณามเหสิโนสยโยติพุทธสัจจิมัตโตยังมะระสัจปากิมัตโตปรามจโยองโฆจโยมโฆมันเดชปโมจิตวาจายะตถายินปคณามเหสิโนสยโยติพุทธสัจจิมัตโตยังมะระสัจปากิมัตโตปรามจโยองโฆจโยมโฆติมันเดชปโมจิตวาจายะตถาเทวคณามเหสิโนสยโยติพุทธสัจจิมัตโตยังมะระสัจปากิมัตโตปรามจโยองโฆจโยมโฆติมันเดชปโมจิตวาจายะตถาสุปนคณามเหสิโนสยโยติพุทธสัจจิมัตโตยังมะระสัจปากิมัตโตปรามจโยองโฆจโยมโฆติมันเดชปโมจิตวาจายะตถานามปะคณามเหสิโนสยโยติพุทธสัจจิมัตโตยังมะระสัจปากิมัตโตปรามจโยองโฆจโยมโฆติมันเดชปโมจิตวาจายะตถาสรามปะคณามเหสิโนสยันโตโพธิยามุเลสัพพยาดังนั้นวิวัตโนเอวังสาวังวิจโยโหหิจยาสุจยามังคะเลอปาราจิตาบัลลังเปติเทนปัตวิบุคะเลอภิเจเตสัพพะพุทธนังมังคัปปตุปโมทันติสุนัขปะตังสุมังคลังสุวัปปะตังสุโหติตังสุขโนสุมาหุตโตจะสุยิตังพรหมาจริงสุปัทัพพินังปยัพกัมมังวัจจากัมมังปัทัพพินังปัทัพพินังมโนกัมมังปณิคิเตปัทัพพินังปัทัพพินานิกัตตวานาระกันจเตปัทัพพิเนเตอัตตาลัตตาสุขิตาวิรุฬหานพุทธศาสนาอโลกาสุขิตาโหหิสาสเปยะจิปิติสุนันตุโกตุเยเทวันอัตตมิงคะเนอธิกตาติกายุปัสสตาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพสัตตานังรักขันตุสินนาสาสนังยาปฏิปตวะเตสังสเปกุลินตุมโนยตายุตากะเลภวะจัตุกตังวัจจาม
พระหกาโลกัจจุปัตตวาติสังมิวาเลตุสัพพะตาปัญญาสุขังปิตาสุขังยัตถาระหังอิติจุลราชยะปะโกรนังสัมมันตังนิทิตังสาธุสาธุสาธุอุกาจาอุกาจาอุกาจาพระนะโมพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังอุอาราธนาพระธรรมแก้วสะดวงประเสริฐเกิดจงแก้วสรญาณในมโนทวารหรือจิตใจทวารจงมาจังเวโรอามายุคนใจอามายุคนสวนอามายุคนมอมอามายุจงควันอามายุทุกมืออามายุทุกวันอามายุทุกยามก็ขาดเถินสาธุสาธุทิจรจันจรขันจรทุกจรพระหัตจรทุกจรเสาจรพระราหูจรพระรักนาจรอายุของท่านทั้งหลายนี้เวียนมาโคจรขอกรรมเสียมชั่วเพื่อชั่วเสวยไม่ดีจะขาดขาดศูนย์ตรงเจ้าพระราหูก็ดีมีเจ้าราหูดำก็ดีเจ้าราหูแดงก็ดีเจ้าราหูเหลืองก็ดีเจ้าราหูขาวก็ดีเจ้าราหูกินเลือดก็ดีเจ้าราหูที่เป็นน้ำเน่าก็ดีเจ้าราหูที่เป็นอัปปะมงคลก็ดีเจ้าราหูปีก็ดีเจ้าราหูเดือนก็ดีเจ้าราหูวันก็ดีเจ้าราหูยามก็ดีเกิดขึ้นในจิตก็ดีเกิดขึ้นในใจก็ดีเกิดขึ้นในกายก็ดีเกิดขึ้นในมโนทวารก็ดีเกิดขึ้นในจิตตทวารก็ดีกายนอกก็ดีกายในก็ดีเกสาโลมานะขาทันตาจัตโตทันตานะขาโลมาเกสาเกสาอาการ32ของท่านทั้งหลายนี้เกิดมุนหมองอยู่ในจิตก็ดีเกิดมุนหมองอยู่ในใจก็ดีเกิดมันหมองอยู่ในกายก็ดีเกิดมันหมองด้วยโรคาพยาธิอุบัติจันไรก็ดีเกิดมันหมองด้วยทรัพย์สินเงินทองก็ดีเกิดมันหมองด้วยโภคสมบัติก็ดีก็เทพเจ้าเราเทพยดาทุกตนทุกองค์ขอนิมนต์มาจงฤทธิ์มาประชิดน้ำพระพุทธมนต์นี่เป็นน้ำทิพย์เป็นน้ำอมฤตเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แก้วมาจกอุบาที่เก่าไปสร้างรำสวยจักรเนียจันไรที่เกิดขึ้นเก่าก็ดีที่เกิดขึ้นใหม่ก็ดีที่ยังไม่เกิดก็ดีที่เกิดแล้วก็ดีก็เทพไตเทพาทั้งหลายจงมาเก็บกระสอบก้อนข่าวเก่าวิงวอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจัดสิเก้าเข้าสู่พระนิพพานสงญาณมหาข้าพเจ้าด้วยเถิดว่าอมพุทโธเอหิอมปัทโธอมนะโมข้าขอเชิญนะพระเทวผู้เป็นเก้าที่จะเจ้านางนาถธรณีผู้มีฤทธิ์แห่งเกิดก้าวสีดุจใจลมฟ้าขุมหมู่กัญญมันมีโยธานันเนกเขาก็ขึ้นที่จังแก้วเมฆราปัญญิหลังเย็บสิญญาเย็บเป็นแก้วองค์ประเสริฐสัพพโยนมันก็ยิงธนูยายังจ้องเป็นไม้กระปองบัวบานขุงปัญญามานเรียบราบตำบลมากกว่าต้นคูมันจะตูบัจจับการจำดักกว่าที่กันใจไปพันไปบ่ยังจังนัดต่อจับพายุกับไปถูกับเต็มแก้วก็ได้แล้วรู้พลันเป็นน้ำประจมกันมีจิตที่เด่นในเทศยังวันดีคิดถึงพระบารมีบ่ยังจังนัดต่อบารมีกรรมวิธีอนำเนกของเนกเนโกเจดันพระจักโพอินทาธิราชจักรพรรดิภูมิเทวดาหินปัญญมานฤทธิ์การปกครองยานคืนนี้ยังแก่พระเมียนางธรณีขีสะอาดบปมัตไตสัพพยุเห็นมันจะดูมาบังเบียดนักเกียรตินั้นมาเน้นร่างจิตจิตเติมพระปรมีพระเมตที่นักแก้วจังแลปูรังจังกัญญาและจัดนางนักหน่อยอธิบายลายมือจับเกจาเกจเป่ารับขึ้นไปเจงเอาจนไปโดดเป็นมุตตังไรรังเกิดเป็นน้ำปะตองไรฟองไรไปทุกหัวมาไรนองเดือดรักจังแก้วอัดนักเกณฑ์ไรทั้งสิ่งจุ่มน้ำจุ่มไรน้อมมันใจกองเดือดรักพอเล่นปัดมาเกี่ยวน้ำกัดไปให้เกให้ชาจับประจันหุบาทใจเกสารปัญญาเกิดอยู่ในตนก็เจได้คนทั่วหนึ่งจากบ้านก็เจได้พยานดีเสือก็เจได้เสือไปกระลุ่มก็เจสารไม่ก็มาลมเจงก็เจให้ชาก็มาตกก็กินตัวกินถึงจนไม่ขึ้นได้แล้วแต่เราทุกลงก็เจสีสารพอมาเอาควันไปกังไว้ในโคกมางอกเอาของก็เจสีสาก็มาของสามีก็เจสีสารไปนั่งที่อาจมก็เจสีสารได้ดูจมเลือดโกงก็เจสีสารผู้เจ้าผู้บ่าวความเมื่อนอนบนพี่น้องคนผู้ญาติญา
ผู้เข้าใจไปก่อนก็สิแก่สิสานได้เก็บจนเงินคำก็สิแก่สิสาได้ไปทุกซ้ำได้ทุกบวกสร้างก็สิแก่สิสานได้ไปทุกห่างได้ตรงบวกควยก็สิแก่สิสาได้ไปชาวคำนินหลักดินและสงคงก็สิแก่สิสานได้ไปก็โยงก็ยานก็เงินก็สิแก่สิสาไปให้เล่นหัวยาวก็สิแก่สิสานเข้ามาหาตนเนื้อก็สิแก่สิสาได้ดุงเสือจับคำก็สิแก่สิสามาดำมาละญาติก็สิแก่สิสานมาสับกินมือก็สิแก่สิสาซื้อมาเอาใหม่ก็สิแก่สิสานเชื่อใหญ่ได้มาคบก็สิแก่สิสาได้เห็นต่อวิญญาณได้แทนดินต่อแต่ตลอดรุ่งอังก็สิแก่สิสานได้ไปกินโยนีและสกัดก็สิแก่สิสาโอคาลานก็มาอยู่ในกินก็สิแก่สิสานพวกปีเดือนก็มาอยู่ในเนื้อก็สิแก่สิสาเลือดตรงนกตายงูสมการกัดก็มุงรองสงครามก็สิแก่สิสานเป็นลางูสะเกตก็สิแก่สิสาเป็นเอกก็มุกของรามก็สิแก่สิสาโคมังของเปเจ้าก็สิแก่สิสานเข้าคืนงูสางห้องเก็บกลางบ้านผมปรุงให้ทูดมาให้โสดคงขวัญก็สิแก่สิสานไว้จนกันเขาร้อนก็สิแก่สิสาแห้งดินอ่อนมาจับรังข้างเงินก็สิแก่สิสานพอปีพอเดือนพอมือพอวันพอยามก็มาถึงเรือก็สิแก่สิสานไว้ชนะถึงแงบลูกแฝบวินมาเต้าลูกเขาวินมาเหือนก็สิแก่สิสานไว้บ่ดังหมู่หนึ่งมันลงก็สิแก่สิสาคงบ่ตีรังคังมันใจก็สิแก่สิสานไปเอาลูกทรงหัวสีขาก็สิแก่สิสาเมาลูกทรงหัวเจ็ดหน้าก็สิแก่สิขาจีนไม่เป็นกบตัวกบไปเป็นเนื้อที่จะพอบนีไปอยู่ภูป่าตรงเย็นคนเดินที่จะเห็นมันไปอยู่ไม่เดิมเย็นแก้วคนเดิมดูไปแล้วจะได้กำมามีก็น้อยก็ใหญ่ก็สั่นก็ยิ่งก็ตีก็ผมก็หอมก็เหม็นก็เป็นก็ตายก็อยู่น้ำก็อยู่บกก็อยู่หกก็อยู่แก้มก็ตัวมาก็ทำแล้วก็ดีก็ดูก็ทำมาก็ทำก็เรียนจงระงับกำมาไปด้วยน้ำพุทธาปิเกศปฏิเลกโสนะโมพุทธายาทิชีน้ำบอกบ่ใช่เดียนลูกค้ามาจากคุณพ่อบริสิทธิ์บุญอยู่ทั้งฟ้าพัฒนาลงมาเป็นนำบ่เกี่ยวเราจะเกี่ยวลงมาจากเมืองสวรรค์ปันลงมาเกี่ยวเมืองพรหมผสมลงมาเกี่ยวเมืองฟ้าเป็นนามของปัญญาหาปัญญาสวนน้ำพระพุทธมนต์ผู้ขาดีสมควรนำเลิศน้ำประเสริฐมงคลคุณลงมาหลุดแล้วเป็นนำเจ้าเกี่ยวของปัญญาอินไหลเวียนลินบ่กาดยัดมาแต่น้องแสเขียนยานคุณดูปัญมาหอดผู้หอดภูมิจงเข้ามาเป็นน้ำพุทธาภิเษกปฏิเลกโสนะโมกายาบริโภคเป็นหาบริปัดเป็นวังจะเป่ากำลังยังเต็มดีตรงเมื่อตรงยามที่สีน้ำโมกใจดีผู้เข้ามาจากปากราชสีตรงองค์หานผู้เข้ามาจากปากตังแก้วเดรังจรผู้ใดในอาบผู้ใดได้สารผู้ใดได้ร่างหายสัพพเนตจังไรที่เกิดขึ้นในเนื้อในกายเจ็บหูเจ็บตาเจ็บแก้มเจ็บปากเจ็บตีนเจ็บมือเจ็บท้องเจ็บใจเป็นหวัดเป็นไอเป็นไฟเป็นน้ำที่ก็ทำก็ดีคนก็ทำก็ดีจงระงับประบาดไปด้วยน้ำพุทธาภิเษกอธิเรกเตโสนะโมพุทธายาชีชีน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำเปล่าน้ำได้น้ำอันนี้ผู้เข้ามาจากพระเจ้าทรงสีสุดเด้อเป็นวายุนพันปีผู้ใดได้อ่านแต่ละทีมีอายุยืนเป็นร้อยไหลออกมาจากน้ำจากแก้วพันปีก็เลยสีจะไปก็เลยสีนาไรก็เลยสีนาร้อนเป็นยอดน้ำอมฤตเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์วิเศษน้ำพระพุทธมนต์ของผู้ข่าวพุทธคนไข้ให้หายก็หายน้ำพระพุทธมนต์ของผู้ข่าวพุทธคนตายให้คืนก็คืนน้ำพระพุทธมนต์ของผู้ข่าวพุทธคนช่วยให้รวยก็รวยเอาไปคนเหงาให้ชินก็ชินอดเบาไปได้ถึงเป็นปัญญาก็ว่านำนี้แล้วอดภาวนาได้ถึงเป็นเศรษฐีก็ว่านำนี้แล้วอดคนดีให้ได้เป็นคนเลิศก็ว่านำนี้แล้วอดผู้ประเสริฐเป็นผู้ประเสริฐว่าเก่าก็ว่านำนี้แล้วอดผู้เฒ่าให้กลายเป็นเด็กน้อยอายุน้อยกลายพันมีวันนักสีฟองเป็นจองตัวใจเปล่ายงใหญ่มันดังดอกไฟฝ่ายสามห้อยยังสวยผู้ใดในอาบผู้ใดได้รสผู้นั้นได้จะราบจะรวยได้ถูกคนหวยได้จังมัวจังกล้วยมัวให้มวยหมูหมาเป็ดไก่ผู้ใจก็ร้อนผู้ใดในอาบผู้ใดได้รสได้ทั้งรถทั้งเรือเสียผ้าอาภรณ์มันมุ่งสุดจังดาวคือชีนวลเป็นปูประตูหน้าต่างหายก่อหายโศกหายลูกหายไปก็น้อยก็ใหญ่ก็มือก็วันก็ปีก็เดือนก็ยามต้องพระราหูก็ดีต้องพระรับขนาบก็ดีต้องตัวเกินก็ดีต้องตัวโซยก็ดีจะพาดทัดศูนย์ก็ดีต้องสีให้สีหูต้องสีปูสีฝาต้องสีหาสีโอม
ต้องผีโพงผีฝ่ายต้องผียาวายมาจะทำภูเขาบรรพตต้องยักษ์พุทธกันยักษ์ผู้คนยักษ์ผู้ปันยักษ์โกโนยักษ์กินีอันบดีออกหนีเป็นหมดไปเกี้ยนมีไปเสื่อมอย่าได้เรือร้อนตัวใดบนี้ไม่ต้องเล็บกูจะท้องตัวใดบนี้ไม่ต้องท้องกูจะฟันให้ว่าสุภัสทุกอาวิจีจนผู้ดีสุขนาฏจะประกาศบรรดังตนนี้สียามอระเมจุนราเทพดาทั้งเก้าพระเจ้าทั้งสิ้นหกจงมาปกปังรักษาพุทธารักษาธรรมารักษาสังฆารักษาพุทโธรักษาธัมโมรักษาสังโฆรักษาเอหิเอหิเอหิสวะหายกัมมัสสโกมาหิกัมมะสายาโตกัมมะโยนิกัมมะปันทุกัมมะปฏิสารนังยังกัมมังกลิสามิกัมมัสสโกมาหิกัมมะสายาโตกัมมะโยนิกัมมะปันทุกัมมะปฏิสารนังยังกัมมังกลิสามิกัมมัสสโกมาหิกัมมะสายาโตกัมมะโยนิกัมมะปันทุกัมมะปฏิสารนังยังกัมมังกลิสามิสุนาตุเมปันเตสังโฆโยสังเกนะทิเตเวรณะสมคติสมคตังสมาโนยังนะถอดโมสนพุทโธนกาเพื่อนยาโลเลื่อนจรายาสุนัยเอสายาติพุทโธถอดสัมมาถอดสังฆาถอดพุทโธถอดสัมโมถอดสังโฆถอดพุทโธถอดสัมโมถอดสังโฆถอดพุทโธเคลื่อนสัมโมเคลื่อนสังโฆเคลื่อนพุทโธเลื่อนสัมโมเลื่อนสังโฆเลื่อนพุทโธละลายสัมโมละลายสังโฆละลายพุทโธสุนัยสัมโมสุนัยสังโฆสุนัยสุนาตุเมปเจสังโฆโยสังเกนาติเตเวรณะสมคติสมคตังสมาโนยังนาถอดโมถอนพุทโธกระเพื่อนยาโลเลื่อนจรายาสุนัยเอสายาติพุทโธสมาถอดสังฆาถอดพุทโธถอดสัมโมถอดสังโฆถอดพุทโธถอนสัมโมถอนสังโฆถอนพุทโธเคลื่อนสัมโมเคลื่อนสังโฆเคลื่อนพุทโธเลื่อนสัมโมเลื่อนสังโฆเลื่อนพุทโธละลายสัมโมละลายสังโฆละลายข้าพเจ้าจะถอดสิ่งไม่ดีออกนี้ไปทางทิศตะวันออกขอบจักรวาลหาประมาณมีได้เจ็ดไหลเทพาทั้งหลายข้าพเจ้าจะถอดสิ่งไม่ดีออกไปทางทิศตะวันตกนกกันไปพันล้านอย่าได้กลับบ้านกับเรือนกับชานข้าพเจ้าจะถอดออกสิ่งไม่ดีออกไปทางจิตใจให้นี้ไปเจนโยดโทษอย่ามาการมันอย่ามาขอสิ่งมันมองอย่าได้เกิดได้มีตั้งแต่มื้อนี้ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เวลานี้ผู้ขายที่ถอดสิ่งบดีออกไปทั้งสิ่งเหนือเขาปีรีวังคดฟังเป็นพุทธเจ้ากังก็ไม่เทใจเทพานจงเสด็จมาเป็นการพระพรให้แก่ข้าพเจ้าทุกตนทุกองค์ก็เจริญสุนาตุเมปันเตสังโฆเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะขับโมไรพุทธไปกระจับยาสุนัยบัดนี้พุทธังคัตตังมังคัตสังฆังคับพุทธาอิเตจมกติจมกตาจมกโตปัตติเตโตโอโอเอเออาอิอิอุอุอุปัสสมะคัตถะนะมะคัตถะอุอานะมะคัตถะนะโมพุทธายะนะมะคัตถะนะโมพุทธายะอุอะมะสังวิชาปะปุกายนะปะอาปะมัจจุปะอุอาสวะนะมะคัตถะนะโมพุทธายะมนต์กุแสงยิ่งกว่าก้อนปะกุร้อนยิ่งกว่าไฟกูจะเป่าเป็นอายให้เย็นกูน้ำที่ความในสิทธิมนต์กูดีกูใจยับแก้วรวดแล้วพระคาถาคาถามงดีคาถามงดีโอมสติปันครูบาอาจารย์ให้ครูเป้าครูจงเป้าครูบาอาจารย์ให้ครูรองครูจงรองจงพระจีนเป็นหูที่เก็บจงเลยจีนกูนี้เป็นหูมาแรงกองจงจำนองกูนี้เป็นหูงูเข่างูสาสองงูจ้ากูนี้เป็นหูไปตลอดจงตะกดกูนี้เป็นหูอนุมานนามานาทีวะไวสูญกายวะญะวางไว้ญะวางไว้ญะวางไว้องค์ท่านจะไปสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธะรัตนังธัมมะรัตนังสังฆะรัตนังอินังรัตนานังอนุภาเวนะจักขุยัติปิสหัสสะธัมมัคคันธาเอานำมาอย่างนั้นทิฏฐกัจจยานุภาเวนะสินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตขยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวานสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินัสสันตุอายุวัฏโกนทานวัฏโกสีวัฏโกยัตตาวัฏโกภารวัฏโกวันวัฏโกส
ทุกขวัตตโกโหตุสัพพทาทุกขโลภะปยาเวราสุขะสันตุสุปัตตวันอเนกาอันตรายปิวินัสสันตุจเตสัสสะสยาติขีสนังระกังสุขีขพยัมทุกขังปรังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุติจะยัตตวันจัตตาวัฏสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวัตุจะพมังกรังละกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาตุสีภวันตุเตภวัตุสัมพมังกรังละกันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาตุสีภวันตุเตภวัตุสัพพมังกรังละกันตุสัพพเทวตาสัพพสัพพานุภาเวนัสสัตตาโสติภวันตุเตอายัญจักขุสัพพินาคินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิภารตังทิตายัจจะธานาโสอุปกัมปติโสยัติธัมโมจะอายังมิทัสสิโตเกตานาปุจจังปัจจาอุนราราปารัญจาภิกขุนามนุปาตินังตุเมปุญญังปฏิจังอนัมปกันติสัพเพสัตตาเวราหุนตุสัพเพสัตตาตยาปัจจาหุนตุสัพเพสัตตานิกาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีสนังปริหารันตุสุขีสุขีอเสสโตสุขปัตตาจนิสุขังปยาปัตตาจนิปยาสุขปัตตาจนิสุขาหุนตุสัพเพปิปานิโดนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวะอนุโมทันตุสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ก็เกิดเจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดขอจะได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ก็เกิดเจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอปยาปัจจาหุนตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มาขอดกรรมกระทำเวรซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ก็แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอานิฆาหุนตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ก็แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขีตานังปริหารันตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความทุกข์กายทุกข์ใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้